อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศชัยถาวรนะคะกราบพุทโธเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังโฆเมนาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนามัตโตรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจจาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขสวัสดีความเจริญความสว่างไสวแห่งพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใกล้ในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระชินวรผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจงบังเกิดมีในขันธสันดานแด่ทุกท่านก็ในวันนี้ก็ตามที่พอจำได้หรือพอนึกออกคุณมิรินได้อาราธนาให้พูดเรื่องความว่างนี้ก็เราจะได้ยินบ่อยก็คือทางมหายานจะพูดถึงความว่างแต่ในทางพุทธศาสนาก็พูดถึงความว่าง ในพุทธศาสนาของเถรวาทก็พูดถึงความว่างหมายถึงว่ามีอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างเช่นที่เราเคยฟังแล้ววันก่อนเรื่องโสรสะอนาปยากรณ์ที่พราหมณ์ภาวรีผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าประเสนที่โกศลแล้วก็ได้ออกบวชตามลัทธิพราหมณ์แล้วลูกศิษย์ที่ไปฝากตัวศึกษาศิลปวิทยาตอนเป็นปุโรหิตก็ได้เรียกว่าได้ติดตามมาอยู่กับอาจารย์ด้วยที่วังแม่น้ำโคทาวรีซึ่งในคราวครั้งนั้นก็มีเรื่องที่ทำให้พราหมณ์ภาวรีมีความกังวลก็เพราะว่ามีพราหมณ์ที่เรียกว่าไปขอสิ่งของหรือปัจจัยหรืออะไรที่สำคัญหรือจำเป็นแต่ว่าพราหมณ์ภาวรีนั้นไม่มีให้พราหมณ์ผู้ไปขอนั้นก็สาปแช่งด้วยความที่ยังพราหมณ์ภาวรีให้เกิดความทุกข์ความกังวลก็ไม่เป็นเหตุให้ทำกรรมที่ควรทำหมายถึงว่าในส่วนของพราหมณ์ก็มีการกระทำอะไรบูชาอะไรต่างๆเพราะว่าความทุกข์ความกังวลที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เทวดาก็ต้องเดือดร้อนด้วยเทวดาก็อาศัยบุญอาศัยบารมีของผู้ที่อยู่ถ้าผู้อยู่สมมติว่าที่วัดผู้อยู่ที่วัดไม่ปฏิบัติธรรมไม่บำเพ็ญบุญเท
เทวดาก็ไม่ได้โอกาสในส่วนบุญนั้น เพราะนั้นเทวดาก็เห็นแล้วก็ต้องขจัดปัญหานี้ ก็บอกว่าที่พราหมณ์กังวลเกี่ยวกับที่เขาสาปแช่งก็เหมือนว่าให้เสียหายให้ฉิบหายภาษาของเรานะก็ไม่ได้เป็นความจริงเพราะอะไรเพราะพราหมณ์ที่สาปแช่งก็ไม่ได้ประมาณว่าไม่ได้วิเศษวิโสอะไรแต่ว่าผู้ที่วิเศษวิโสก็มีแล้วก็สามารถตอบปัญหาคาใจให้คลายได้ซึ่งบัดนี้ก็มีอยู่ท่านผู้นั้นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพราหมณ์นี้ก็ได้ความเบาใจแต่ว่าก็ไม่ได้ไปถามปัญหาเพราะถือตัวว่าตนเองเป็นอาจารย์ใหญ่ก็ผูกปัญหาให้ลูกศิษย์ที่เป็นผู้ใหญ่เรียกว่าเป็นหัวหน้าในนั้น16ท่านให้ไปถามปัญหากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีศิษย์ที่ชื่อว่าโมคคัลลาชก็ไปถามปัญหาที่พราหมณ์บาวรีได้ผูกปัญหาให้ซึ่งการตั้งปัญหาก็อาตมาเคยกล่าวเคยนำมาแสดงแล้วก็ประมาณว่า เป็นอยู่หรือมองโลกนี้อย่างไรมัจจุราชคือความตายจึงจะไม่เห็นคือเป็นอยู่อย่างไรประมาณนั้นซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสพยากรณ์ปัญหาของโมคคัลลาชซึ่งก็เป็นมานพอยู่ตอนนั้นมานพที่ถามปัญหาเป็นลำดับที่15ก็คือรองคนสุดท้ายซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสพยากรณ์ตอบว่าให้มองโลกนี้โดยความเป็นของศูนย์ก็คือความว่างความว่างตรงนี้ไม่ใช่ว่างเปล่าไม่มีอะไรนะก็คือคำว่าว่างตรงนี้ก็ไม่เหมือนอย่างคนทั่วไปมองคนทั่วไปมองก็เห็นเป็นอัตตาทีนี้มองอย่างผู้รู้หรือมองอย่างตามความเป็นจริงก็มองให้เห็นว่าเป็นความว่างไร้ซึ่งตัวตนซึ่งการมองโลกให้เห็นโดยเป็นความว่างนี้ก็ไม่ได้มองที่อื่นก็คือมองที่กายที่ใจเพราะว่าทั้งหมดถ้าไม่มีกายไม่มีใจโลกนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยโลกที่ปรากฏขึ้นมาเพราะมีกายมีใจอยู่เพราะนั้นโลกทั้งสิ้นก็ไปจากการรับรู้ของทุกคนนั่นเองรับรู้ทางตาก็เป็นโลกรับรู้ทางหูก็เป็นโลกรับรู้ทางจมูกก็เป็นโลกรับรู้ทางลิ้นทางกายสัมผัสจนไปถึงจิตหรือใจก็เป็นโลกเพราะนั้นโลกที่ว่านี้ก็คืออารมณ์ไม่พ้นไปจากอารมณ์ทั้งหกเพราะนั้นอารมณ์ทั้งหกก็คือโลกหรือจะพูดให้ครอบคลุมก็คือขันธ์ห้าขันธ์ห้านั้นคือโรคเรียกว่าขันธโลกขันธโรคโลกคือกองแห่งสังขารเพราะนั้นจะเป็น3 แดนโลกธาตุ
ก็คืออบายภูมิเรียกว่าในส่วนของกามาวจรซึ่งก็รวบไปถึงเทวดาด้วยตั้งแต่อบายสัตว์สี่มนุษย์หนึ่งแล้วก็เทพอีก6ทั้งสิ้นก็จัดเป็นโลกเรียกว่ากามาวจรหรือในส่วนของโลกก็คือโลกที่เป็นไปโดยกามแล้วก็สูงกว่านั้นก็เป็นรูปาวจรเป็นไปด้วยอำนาจของรูปฌานซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของพรหมรูปาวจรก็คือรูปพรหมแล้วก็สูงกว่านั้นเรียกว่าอรูปาวจรก็คืออรูปพรหมซึ่งทั้ง3แดนโลกธาตุนี้ก็ไม่ได้พ้นไปจากขันธ์ห้าเรียกว่ายังอยู่ในขอบข่ายของขันธ์ห้าคือจะไปถึงอรูปพรหมแล้วก็ตามก็อยู่ในขันธ์ห้าอยู่ดีเพราะนั้นการที่ย่อโลกทั้ง3ลงมาอยู่ในขันธ์ห้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถสัมผัสได้สัมผัสโลกทั้งสิ้นได้ด้วยการมารู้มาเห็นตามความเป็นจริงในขันธ์ทั้ง5นี้เพราะว่าทั้งสิ้นไปจากขันธ์ทั้ง5คือการเพลินไปในกามคุณก็เป็นกามาวจรการที่ไม่เพลินในกามคุณแต่ไปยึดติดในรูปมีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเรียกว่าเป็นอเนนชาซึ่งก็มีรูปเป็นอารมณ์ในส่วนนี้ก็อยู่ในขันธ์ห้าก็คืออยู่ในส่วนของรูปเมื่อกี้กามาวจรภูมิเนี่ยก็คือกามาวจรภูมิกามาวจรภพทั้งสิ้นเนี่ยก็คือเพลินในตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ว่ารูปาวจรเนี่ยไม่เพลินในส่วนกามคุณนั้นแต่มายึดติดอยู่ในส่วนของรูปที่มีความสงบมีความไม่หวั่นไหวเรียกว่าอเนนชาซึ่งก็ยังอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ดีและสูงกว่านั้นก็คือละส่วนในรูปได้ก็มายึดติดในส่วนของนามส่วนของนามที่เป็นอารมณ์ซึ่งก็มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับความเป็นธาตุด้วยความเป็นธาตุก็คือในสกลกายนี้ก็มีความว่างอยู่เป็นที่ตั้งเป็นที่ให้เป็นไปได้อยู่ก็คือในส่วนของรูปก็เป็นส่วนของธาตุส่วนของอารูป
นะส่วนของรูปก็เป็นส่วนของธาตุส่วนของอรูปซึ่งสูงกว่ารูปมีความละเอียดก็เป็นส่วนของนามเรียกว่าอารูปเนี่ยเป็นส่วนของนามหรือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ซึ่งก็มีอะไรก็มีอากาศเนี่ยไม่ใช่ลมอากาศเนี่ยคือจับต้องไม่ได้แต่ว่าลมเนี่ยอย่างลมหายใจเข้าหายใจออกหรือลมที่มาถูกต้องกายเนี่ยก็เป็นส่วนของรูปเป็นส่วนของรูปอยู่แต่ส่วนของอากาศเนี่ยพ้นจากความเป็นรูปเพราะนั้นในการเอาอากาศเป็นอารมณ์ก็เรียกว่าพ้นจากรูปเป็นอรูปนี่เรียกว่าอารูปฌานที่หนึ่งซึ่งเอาอากาศโดยไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์เรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌานซึ่งในส่วนนี้ก็ยังเกี่ยวเนื่องกับขันธ์ห้าอยู่ดีเพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่มีที่ตั้งที่เกิดเขาก็เกิดไม่ได้เพราะนั้นในการก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ยก็อาศัยอากาศในการก่อกำเนิดเพราะนั้นในส่วนการที่เอาอากาศไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์นี้ก็เกี่ยวเนื่องอยู่ดีกับขันธ์ห้าเป็นไปอยู่กับการเป็นไปของธาตุเกี่ยวเนื่องกับเกี่ยวพันกับความเป็นธาตุซึ่งตรงนี้เรียกว่าอากาสาอากาสะธาตุธาตุคือความว่างซึ่งความว่างตรงนี้เป็นความว่างคือจับต้องไม่ได้แต่ว่ามีอยู่เพราะนั้นในส่วนนี้ก็สิ่งต่างๆที่ตั้งอยู่หรือเป็นไปได้อยู่ก็มีอากาศในการที่ว่าให้สิ่งเหล่านั้นตั้งอยู่เหมือนโลกนี้ก็คือมีอะไรรองรับแต่ผลท้ายก็มีอากาศเป็นที่รองรับคือเป็นชั้นๆมีดินมีน้ำมีลมแล้วก็มีอากาศคือในส่วนของอากาศเนี่ยก็เอามาเป็นอารมณ์ของการฝึกให้จิตละเอียดขึ้นมาหรือว่าเป็นอารมณ์ที่พ้นจากความเป็นรูปซึ่งผู้ที่ฝึกอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่คล้องอยู่กับรูปแล้วเรียกว่าขยับหรือพัฒนาขึ้นมาในส่วนของอารูปและเมื่อมีความละเอียดมากขึ้นก็ยึดความรู้จากอากาศก็มายึดเมื่อความละเอียดมากขึ้นก็จะละในส่วนของอากาศมายึดในส่วนของความรู้ตรงนี้ก็คือวิญญาณเพราะนั้นในส่วนวิญญาณนี้ก็อยู่ในขันธ์ห้า
วิญญาณก็คือความรู้ที่รู้สึกอยู่เพราะนั้นใครที่รู้สึกในอากาศก็คือเรียกว่ามารู้สึกในความรู้ที่เป็นวิญญาณนั้นเพราะนั้นวิญญาณก็เป็นอารมณ์เรียกว่าวิญญาณัญจายตนะฌานทีนี้รู้โดยไม่มีที่สุดเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะฌานก็เป็นอารมณ์ของรูปไม่ใช่เป็นส่วนของรูปแล้วผลความละเอียดมากขึ้นจนละในความรู้นั้นมายึดความว่างซึ่งความว่างตรงนี้เป็นความว่างที่เกิดจากสมาธิไม่ใช่ความว่างที่มีอยู่โดยธรรมชาติเป็นความว่างที่ก่อตัวจากสมาธิเรียกว่าอากินจัญญายตนะฌานซึ่งในส่วนของอากินจัญญายตนะฌานก็เป็นความว่างไม่มีที่สุดเพราะว่าละจากอากาศและก็วิญญาณคือความรู้มาสู่ความว่างไม่มีที่สุดชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌานเป็นฌานที่ถ้าเอาอากาศเป็นอารมณ์ก็เป็นฌานที่ห้าเอาวิญญาณเป็นอารมณ์ก็เป็นฌานที่หกแล้วก็เอาความว่างไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ก็เป็นฌานที่เจ็ดเพราะนั้นในส่วนเหล่านี้ก็เป็นความว่างแต่ความว่างนี้ก็ยังมีเกิดมีดับเรียกว่าไม่ไม่ได้เป็นความว่างที่แท้ซึ่งในส่วนเหล่านี้ก็ยังอยู่ในขอบข่ายของโลกที่เหนือกว่ากามาวจรภูมิเหนือกว่ารูปาวจรภูมิเป็นอรูปาวจรภูมิแต่ก็ตกอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ดีก็พูดถึงขันธ์ห้าเมื่อกี้ก็คือให้เราทั้งหลายมองให้เห็นว่ามีความละเอียดระดับนี้ก็ยังอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ดีเพราะอาศัยอะไรอาศัยการกระทำได้อยู่เมื่อมีการกระทำได้อยู่มีการเกิดเพราะเหตุปัจจัยพอหมดเหตุปัจจัยก็ไม่ได้อยู่เรียกว่าดับสลายเพราะนั้นก็ในส่วนของโลกทั้งสิ้นก็คืออยู่ในสังขารโลกทั้ง31ภูมิหรือ3แดนโลกธาตุนี้ก็อยู่ในสังขารอยู่ดีอยู่ในขันธ์ห้าซึ่งในส่วนของสังขารทั้งสิ้นก็มีเหตุก็คืออวิชชาคือความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ก็เป็นเหตุให้มีสังขารก็คืออวิชชาปัจจยาสังขาราซึ่งสังขารนี้ก็ในส่วนของบุญในส่วนของบาปคือเอาจากต่ำขึ้นมาในส่วนของบาปก็เป็นอปุญญาพิสังขารก็มี ความเป็นไปด้วยการกระทำที่ไม่เป็นบุญชื่อว่าอปุญญาพิสังขารคือมีการปรุงแต่ง
ด้วยอกุศลธรรมแล้วก็พัฒนาสูงขึ้นมาเป็นการปรุงแต่งด้วยกุศลธรรมเรียกว่าปุญญาภิสังขารก็มีปุญญาภิสังขารเมื่อกี้ก็มีอบายสัตว์สี่ตั้งแต่สิ่งที่เรามองเห็นได้ก็คือสัตว์เดรัจฉานต่ำลงไปก็เป็นอสุรกายต่ำกว่านั้นก็เป็นเปรตแล้วก็ลึกที่สุดต่ำที่สุดก็เป็นสัตว์นรกและเมื่อพัฒนาสูงขึ้นก็เป็นส่วนของกุศลเป็นการกระทำโดยมีกุศลเรียกว่าอปุญญาภิสังขารซึ่งเป็นไปในส่วนของบุญซึ่งเหล่านี้ก็มีเช่นว่าให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเป็นไปในส่วนของบุญก็มีมนุษย์มีเทพ6 ชั้นส่วนอเนนชาภิสังขารก็มีรูปฌานอรูปฌานซึ่งก็สูงขึ้นมาโดยการเรียกว่าภาวนาซึ่งภาวนาส่วนนี้เป็นการภาวนาในส่วนของสมถะเรียกว่าสมถะภาวนาซึ่งก็มีผลก็คือฌานมีรูปเป็นอารมณ์ก็เรียกว่ารูปฌานถ้าพ้นจากรูปเป็นอรูปก็ชื่อว่าอรูปฌานก็ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะแล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะในส่วนนี้ก็เป็นอรูปซึ่งก็ตกอยู่ใน31ภพภูมิก็คือรวบทั้งสิ้นซึ่งมีเกิดได้แล้วก็ดับได้มีเหตุปัจจัยให้เกิดแล้วหมดเหตุปัจจัยก็ดับซึ่งในความเป็นไปอย่างนี้ก็หาความเป็นตัวตนไม่ได้ไม่มีตัวตนที่จะยั้งยืนยาวคงที่เป็นอมตะอยู่เพราะนั้นในกับความเป็นไปของสังขารทั้งสิ้นจะเป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนนชาภิสังขารก็ไม่มีความเป็นตัวตนแต่เพราะความหลงผิดความเห็นผิดไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เห็นเป็นตัวตนเพราะนั้นเมื่อเห็นเป็นตัวตนก็มีการเวียนว่ายเป็นไปได้อยู่มีการเกิดและก็การแตกสลายก็คือตายมีการเกิดการดำรงอยู่และแตกสลายในส่วนเหล่านี้ก็ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีความเป็นตัวตนซึ่งความไม่ใช่ตัวใช่ตนนี้ก็เป็นความว่างเป็นสุญญตาก็คือความว่างสุญญโตโลกังอาเวกขัสสุโมคคลาชะนะสตาโมคคลาชะสตาตโตก็คือโมคคลาชเธอจงมองเห็นความเป็นจริงนี้ก็คือโลกเนี้ย31ภพภูมิเนี่ย
โดยเป็นความว่างเพราะนั้นเมื่อมองโดยความเป็นอนัตตาความเป็นสุญญตามัจจุราชก็มองไม่เห็นเพราะว่าผู้ที่เห็นความจริงอย่างนี้เรียกว่าไม่มีตัวตนด้วยจึงมองเห็นโดยความเป็นความว่างของปรากฏการณ์นี้เพราะนั้นปรากฏการณ์นี้ก็ไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนชื่อว่าสุญญตาแต่เพราะว่าไปยึด ด้วยอำนาจของความรู้ความเห็นที่ผิดทำให้มีตัวตนในการเป็นไปเมื่อมีตัวตนในการเป็นไปก็เมื่อปรากฏของกันหน้าก็มีตัวตนอยู่ในอาการนั้นเมื่อกันหน้าแตกสลายก็มีตัวตนในการแตกสลายเพราะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่ามัจจุราชทำงานได้เพราะว่ามีตัวตนในการเกิดมีตัวตนในการแก่มีตัวตนในการตายเรียกว่ามัจจุราชมองเห็นว่ามีความยึดติดความคล้องในขันธ์ทั้งห้าทำให้มัจจุราชเล่นงานได้ทำให้มัจจุราชคือความตายนี้เรียกว่าเบียดเบียนได้เพราะนั้นผู้ที่มองเห็นโลกโดยความเป็นของศูนย์หรือความว่างไร้ซึ่งตัวตนไร้ซึ่งความหมายแห่งความเป็นตัวตนนี้ก็ทำให้ความตายเล่นงานไม่ได้เรียกว่าพ้นจากความตายเพราะนั้นในความมีแต่ว่าไม่มีตัวตนก็ชื่อว่าเป็นความว่างเพราะนั้นความว่างนี้เป็นความว่างที่แท้ไม่ต้องสร้างเพียงแต่มองให้เห็นความเป็นจริงเท่านั้นซึ่งต่างกับอากินจัญญายตนะฌานซึ่งเป็นความว่างที่สร้างขึ้นแต่ความว่างที่สร้างขึ้นเพราะว่าเขาไม่ยั่งยืนคงทนคงที่ผลสุดท้ายในความเป็นอากินจัญญายตนะฌานก็เป็นความว่างเหมือนกันความว่างที่แท้ก็คือเป็นความหมายที่สุดแต่แต่เป็นอาการที่เป็นความว่างนั้นก็ยังไม่สุดแต่การที่ไปเห็นว่าไร้ซึ่งตัวตนไร้ซึ่งความหมายแห่งความเป็นตัวตนนี้ก็ชื่อว่าเป็นความว่างเพราะนั้น31 ภพภูมิโดยความเป็นสังขารทั้งสิ้นเรียกว่าสังขารโลกหรือขันธโลกโลกก็คือสังขารโลกก็คือขันธ์ก็คือขันธ์หน้าทั้งสิ้นก็เป็นความว่างไม่มีความเป็นตัวตนอยู่จริงซึ่งจะหาตัวตนก็หาไม่เจอโดยใช้สติปัญญาเพราะนั้นเมื่อเห็นโดยความเป็นสัมมาทิฏฐิก็ไม่มีความเป็นตัวตนไม่มีความเป็นอัตตาจึงเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาเป็นความว่างเพราะนั้นความว่างนี้เป็นความว่างที่แท้แล้วก็มีอยู่ตลอดคำว่ามีอยู่ตลอดก็คือไม่มีเกิดไม่มีดับเหมือนอย่างสังขารเหมือนอย่างอากินจัญญายตนะฌานซึ่งก็เป็นส่วนของสังขารซึ่งสังขารก็มีเกิดเรียกว่าอุปาโทปัญญายติมีความเกิดปรากฏวโยปัญญายติมีความเสื่อมปรากฏทิตัสสะอัญญทัฏฐังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏซึ่ง
ซึ่งตรงข้ามกับความว่าง ความว่างก็คือเรียกว่าณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏการเกิดเพราะว่ามีอยู่อย่างนั้นตลอดนวโยปัญญายติไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏความเสื่อมเพราะว่าในความเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยไม่มีความเสื่อมหรือความสิ้นเรียกว่าพ้นไปจากความเสื่อมหรือความสิ้นไม่ปรากฏมีความเสื่อมณทิฏตัสสะอัญญัตทัฏฐังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นเข้าไปกระทำอะไรได้เลยเพราะเขาพ้นจากความเป็นสังขารจากการปรุงแต่งได้เพราะนั้นในความเป็นสุญญตาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนก็ไร้ซึ่งตัวตนพ้นจากเกิดตายผู้ที่เข้าถึงความเป็นจริงตรงนี้ก็ไม่ตายเป็นอันเดียวกันเป็นอย่างเดียวกันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์เป็นต้นที่เข้าถึงความจริงนี้เพราะนั้นเมื่อโมคคัลลาภได้มองเห็นตามความเป็นจริงในส่วนที่ยึดติดถือมั่นอยู่โดยความเป็นจริงก็คือความว่างก็ไม่ยึดติดถือมั่นปล่อยอุปทานก็จิตก็เป็นอิสระไม่คล้องไม่ติดอยู่กับสังขารทั้งสิ้นทำให้ความเกิดชาติความแก่คือชรามรณะคือความตายไม่อาจเล่นนานได้สักอย่างเพราะนั้นเป็นผู้พ้นจากเกิดแก่ตายเพราะว่าไม่เข้าไปคล้องไม่เข้าไปติดไม่เข้าไปอุปทานนั่นเองเพราะนั้นจะเห็นความจริงนี้ได้ก็คือตรงที่ปัจจุบันที่มีการเกิดของโลกอยู่การเป็นไปของโลกอยู่การดับสลายของโลกอยู่ก็คือที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเพราะทั้งสิ้นก็คือโลกมองให้เห็นโลกโดยเป็นความว่างก็คือเราสามารถสัมผัสได้ไม่ต้องคิดไปที่ไหนไม่ต้องหาที่ใดก็คืออยู่ณปัจจุบันการอยู่ปัจจุบันก็จะประจักษ์แจ้งในความเป็นสุญญตาแล้วก็เมื่อไม่ยึดติดธรรมนี้ก็เรียกว่าไม่อยู่เพราะนั้นการไม่เกิดไม่ตายก็เรียกว่าไม่ไปแล้วก็ไม่มาแล้วก็ไม่หยุดอยู่ก็ไร้ซึ่งภพไร้ซึ่งโลกหรือภูมิไม่มีภพไม่มีภูมิไม่มีการเป็นตัวตนก็พ้นเกิดพ้นตายได้ณขณะปัจจุบันไม่ใช่พ้นต่อเมื่อตายหมดลมหายใจก็คือพ้นตอนนี้ตอนที่รับรู้อารมณ์แต่ไม่ยึดติดเนี่ยก็คือว่างโดยการไม่ยึดติดไม่ถือมั่นไม่อุปทานนั่นเองเรียกว่าเป็นความว่างที่แท้แล้วก็มีคุณกับทุกชีวิตเพราะว่าถ้าเราวุ่นอยู่ตลอดหรือทุกข์อยู่ทุกเวลาเราจะทนไหวไหมแต่ที่อยู่ได้เพราะว่ามีความว่างมาช่วยมีความไม่ทุกข์มาให้ได้
เรียกว่าได้ ได้เอ่อพูดไม่ค่อยถูกก็คือได้พักยกบ้างหมายถึงว่าถ้าทุกข์อยู่ทุกเวลาถูกทุกข์ถูกความทุกข์เล่นงานอยู่ไม่มีพักยกก็กายใจนี้ก็ทนไม่ได้แต่ว่ากายใจที่เป็นไปได้อยู่เพราะมีพักยกให้ก็คือความว่างวุ่นแล้วก็กลับมาสู่ความว่างทุกข์แล้วก็กลับสู่สภาพเดิมคือไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นความเป็นสภาพเดิมก็คือความว่างหรือความไม่ทุกข์นี้ก็ทุกคนได้อาศัยอยู่ถ้าเราทุกข์ตลอดทั้งวันไม่ต้องทั้งปีไม่ต้องทั้งเดือนหรือทั้งปีหรือทั้งชีวิตเนี่ยเอาแค่ทั้งวันเนี่ยเราก็ทนไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้มันต้องแตกสลายมันอยู่ไม่ได้แต่เพราะอยู่ได้เพราะความไม่ทุกข์มาช่วยหรือความว่างนี้มาช่วยเมื่อเห็นอย่างนี้เราก็เห็นได้ว่าที่เป็นอยู่ได้เพราะมีความว่างหรือความไม่ทุกข์มาช่วยอยู่แต่ไม่มองเห็นไม่เห็นตามความเป็นจริงก็เลยดิ้นรนค้นหาไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้นเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดไปด้วยอำนาจของความหลงแต่เมื่อเข้ามารู้เห็นความเป็นจริงก็เห็นได้ว่าไม่มีใครที่เป็นทุกข์ไม่มีใครที่จะวุ่นอยู่ตลอดก็มีความว่างมีความไม่ทุกข์มาช่วยเมื่อไม่ยึดเมื่อไม่ถือเมื่อไม่คล้องเมื่อไม่อุปทานก็จะเป็นความว่างที่มีอยู่ตลอดเป็นความว่างที่ให้ได้อาศัยอยู่ตลอดโดยความไม่ยึดติดนั้นเพราะความไม่ยึดติดก็คือเป็นความพ้นเพราะความไม่คล้องไม่คาก็เป็นความอิสระเพราะเหตุนั้นถ้าเราเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าตามความเป็นจริงนี้ก็ย่อมยังจิตให้ถึงวิมุตติหลุดพ้นเป็นอิสระได้ทุกท่านเพราะว่าความจริงนี้มีอยู่ในทุกชีวิตอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราไม่หันมามองหรือไม่เห็นโดยเป็นความว่างอย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนนั่นเองอาตมาก็คือเข้าใจแล้วก็พอที่จะอธิบายก็ประมาณนี้พอที่จะแบ่งปันก็ประมาณนี้ในส่วนของความว่างในทางพระพุทธศาสนาซึ่งเราสามารถพึ่งได้คือพึ่งได้ก็คือในขณะที่มีตัวตนอยู่ก็พึ่งความว่างได้อยู่พึ่งความไม่ทุกข์ได้อยู่แต่ถ้าไม่มีความเป็นตัวตนแล้วเรียกว่าตลอดกาลไม่มีการเรียกว่าพ้นจากการเป็นอากาลิโกเป็นอยู่อย่างนั้นจึงไม่กลับมาทุกข์หรือกลับมาเป็นอย่างไรได้อีกเรียกว่าเป็นที่สุดหยุดการเวียนว่ายตายเกิดหยุดการดิ้นรนค้นหาที่จบของการเดินทางก็คือความว่างความไร้ซึ่งทุกข์ใดๆความไร้ซึ่งตัวตนเป็นที่พ้นเกิดพ้นตายเป็นที่หยุดแห่งสังสารวัฏ
เป็นที่สุดของทุกข์เอวังก็มีด้วยประการฉนี้